วัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Furnation เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะก็ที่กรุงเทพเนี่ยมีงานน้องหมางานใหญ่หนึ่งงานชื่อว่า Thailand International Dog Show ทีนี้โดยปกติแล้วอะค่ะที่กรุงเทพเนาะจะมีงานสัตว์เลี้ยงงานใหญ่เนี่ยทั้งหมด4งานก็คือที่2งานที่เมืองทองธานีแล้วก็อีก2งานเนี่ยที่ศูนย์ศิริกิติ์ตัว2งานที่ศูนย์ศิริกิติ์เนี่ยทุกวันนี้เขาย้ายไปจัดที่ไบเทคบางนาระหว่างปรับปรุงพื้นที่งานเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเนาะเป็นงานที่จัดที่ไบเทคทีนี้โดยปกติแล้วอะก่อนช่วงโควิดเนาะงานหมางานสัตว์เลี้ยงงานใหญ่พวกนี้มันจะเป็นงานที่พ่อแม่สัตว์เลี้ยงโดยเฉพาะน้องหมาน้องแมวเนี่ยไปตุนอาหารตุนขนมตุนของเล่นต่างๆเพราะว่าในงานจะมีการลดแลกแจกแถมเยอะมากแล้วก็ทางแบรนด์ก็คือแข่งกันทำโปรโมชั่นสุดๆอีกอย่างหนึ่งมันจะเป็นพื้นที่ให้แบรนด์ SME ต่างๆเนี่ยเข้ามาเฉิดฉายเหมือนเข้ามาเปิดตัวเนาะก็จะได้ทำความรู้จักแบรนด์ใหม่ๆที่มีอยู่ในตลาดด้วยพอช่วงโควิด2ปีที่ผ่านมาค่ะงานพวกนี้มันก็อาจจะต้องลดหรือว่าแบบงดไปเลยหรือว่าต้องเลื่อนออกไปทำให้พฤติกรรมผู้บริโภคเนี่ยเปลี่ยนเหมือนพ่อแม่หมาคนอื่นๆพ่อแม่สัตว์เลี้ยงน้องหมาน้องแมวคนอื่นๆเนี่ยเขาก็คงไปหาช่องทางที่มีโปรโมชั่นซื้อของอาจจะเป็นออนไลน์หรือว่าหน้าร้านเพทช็อปอื่นๆเนาะบ้านเราก็เลยอยากพาน้องหมาบ้านเราไปเที่ยวด้วยแล้วก็อยากไปดูว่าบรรยากาศกลับมาคึกคักเหมือนเมื่อก่อนไหมก็เก็บภาพบรรยากาศมาฝากด้วยนะคะแล้วก็ไปดูกันท้ายคลิปว่าชาบูชาโคได้ของอะไรมาบ้างไปดูเลยค่ะเราต้องซื้อตั๋วเข้างานก่อนตั๋วราคา20 บาทสำหรับผู้ปกครองส่วนน้องๆ4ขาเข้าฟรีได้วอลเชอร์มาด้วยเป็นวอลเชอร์แบบมูลค่า40 บาทไปซื้อของที่สมาร์ทานเพราะว่าอันนี้เป็นงานที่สปอนเซอร์โดยสมาร์ทานเนอะมันคือ Thailand International Dog Show ไปดูกันว่าปีนี้จะคึกคืนขนาดไหนจริงๆชาบูชาโคไม่ได้มีอะไรต้องซื้อแล้วแต่เดี๋ยวไปดูว่าแม่จะเสียตังค์ไหมไปเลยค่ะบัตรมีให้สแกนลุ้นรับทอง1 บาทด้วยนี่สแกน QR code ตรงนี้ได้เลยแล้วก็ถ้าเกิดใครพลาดงานนี้ไปมันมีอีกงานหนึ่งตอนเดือนตุลาชื่อเพจวาไรตี้
ที่บอกหน้างานนะคะจริงๆแล้วว่าชาบูชาโคไม่ได้จำเป็นจะต้องซื้ออะไรขนาดนั้นแต่ว่าตั้งใจว่าถ้าเกิดว่ามีแบรนด์อาหารเม็ดที่ชาบูชาโคกินก็จะซื้อตุนไว้นิดหน่อยแต่ว่าพอดีว่าแบรนด์นั้นไม่มาก็เลยอดไปแต่ว่าไม่เป็นไรเราก็ได้ของอย่างอื่นมานิดหน่อยเนาะเป็นส่วนใหญ่จะเป็นของจำเป็นทั้งนั้นมาดูกันเลยว่าได้อะไรมาบ้างอย่างแรกเลยเป็นตะขอแขวนที่ไว้เกี่ยวกับรถเข็นก็คือเวลาชาบูชาโคออกไปข้างนอกเนี่ยก็คือมักจะนั่งบนรถเข็นทีเนี้ยเวลานั่งบนรถเข็นแล้วเราซื้อของอย่างอื่นด้วยค่อนข้างพลุงพลังก็ใช้ตะขอตัวเนี้ยพันไว้กับที่จับรถเข็นเนอะแล้วก็ตะขอเนี่ยไว้แขวนถุงแขวนกระเป๋าอะไรเงี้ยได้เลือกสีนี้มาเพราะว่ารถเข็นเราสีแดงก็จะได้เป็นสีที่เข้ากันนี้อย่างที่หนึ่งเนาะสวยตะขออันเนี้ยจริงๆเขามีหลายสีหลายรุ่นเลยตะขออันนี้เป็นสีที่ขายดีผู้หญิงคุณแม่น่าจะชอบน่าจะเป็นสีโรสโกแต่ว่าเราเลือกสีดำมาเพราะว่ารถเข็นเราสีดำกับสีแดงเนาะเดี๋ยวเพื่อคลิปหน้าจะรีวิวรถเข็นให้ดูว่ารถเข็นชาบูชาโคเป็นยังไงบ้างเนาะต่อมาอย่างที่2เนาะก็คือขนมอันนี้คือต้องออกตัวก่อนไว้เลยว่าเราไม่ได้เคลมว่าแบรนด์เราเป็นแบรนด์ขนมที่ดีที่สุดอร่อยที่สุดหรืออะไรแบบนี้เนาะเพราะว่าน้องหมาแต่ละตัวน้องแมวแต่ละตัวเนี่ยคือชอบไม่เหมือนกันอยู่แล้วเพียงแต่ว่าเด็กๆบ้านเราอาจจะไม่ค่อยชอบขนมที่ผสมผักผลไม้หรือว่าผสมออกมาในรูปแบบคุกกี้หรือบิสกิตอันเนี้ยก็ต้องขอโทษแบรนด์อื่นๆที่อยู่ในงานด้วยที่บางทีเขาเอาเทสเตอร์มาให้หมาเราชิมแล้วหมาเราไม่กินเนาะมันก็เลยทำให้หมาเราชอบขนมยี่ห้อตัวเองมากที่สุดไปโดยปริยายแต่ว่าก็ไม่ได้แปลว่าเราจะไม่สนับสนุนเนาะแล้วก็พยายามสนับสนุนแบรนด์อื่นๆเหมือนกันแล้วก็เลยเจอแบรนด์นี้อันเนี้ยโดนตกเพราะแพคเกจจิ้งแม่รู้สึกว่าแพคเกจจิ้งคือน่ารักก็เลยลองซื้อมายังไม่ได้แกะชิมเลยนะเนี่ยลองแกะดูเป็นถุงแบบนี้แล้วก็ข้างในเป็นห่อเล็กๆข้างในเป็นห่อเล็กๆหลายๆห่อเนาะสำหรับบ้านเรามันอาจจะเหมือนใน1ห่อเนี้ยแม้กระทั่งสำหรับบ้านเรามันอาจจะเยอะเกินไปเนาะเพราะว่าคงไม่ให้เด็กๆกินทั้งหมดนี้หรอกเดี๋ยวไว้ค่อยลองดูว่าเด็กๆจะกินไหมแต่ว่ารสที่ซื้อมาเป็นรสเนื้อแพคเกจจิ้งน่ารักมากให้ทุกคนไปลองดูกันโอเคต่อไปอย่างอื่นที่ได้ซื้อก็เป็นของจำเป็นแล้วแหละก็คือชาบูบังกล้องเนี่ยก็คือเจลป้ายฟันจริงๆแล้วอยากได้เป็นยาสีฟันแล้วก็แบบแปรงเลยเพราะว่าบังคับเด็กๆแปรงฟันอยู่แล้วไม่ได้มีปัญหาเรื่องแปรงฟันขนาดนั้นเพียงแต่ว่าอันเนี้ยโดนตกมาเพราะว่าเขาบอกว่าฟันขาววิ้งเห็นฟันขาววิ้งแล้วก็ลดกลิ่นปากลดคราบพลักคราบหินปูนแล้วก็ไม่ผสมแอลกอฮอล์แล้วก็ช่วยบรรเทาอาการเหงือกอักเสบด้วยเหงือกอักเสบคือหมายถึงว่าเวลามันมีคราบหินปูนที่ฟันเนาะมักจะทำให้เหงือกอักเสบไปด้วยสังเกตว่าเหงือกจะแดงๆอย่างนี้เนาะก็เลยรู้สึกว่าอันเนี้ยน่าจะตอบโจทย์เราลองดูว่าจะใช้ได้ดีไหมจริงๆแล้วที่บ้านเราจะใช้ก่อนหน้านี้เราใช้อีกยี่ห้อหนึ่งที่เป็นขวดสีเขียวๆเดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูเนาะก็ไม่รู้ว่าจะดีต่างกันมากหรือเปล่าเพราะว่าเหมือนกันเลยฟังก์ชันเหมือนกันเลยก็คืออันนี้เป็นเจลแล้วก็มันจะมีเหมือนน้ำที่ไว้น้ำยาเหมือนน้ำยาบ้วนปากแบบไม่ต้องล้างน้ำเนาะที่ไว้ผสมน้ำดื่มให้น้องหมาก็เดี๋ยวจะลองใช้คู่กันดูว่าดีกว่ายี่ห้อสีเขียวอันนั้นไหมแล้วก็เดี๋ยวไว้มาบอกว่าเป็นยังไงบ้างเนาะอันนี้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ซื้อมาได้จากบูธเดียวกันมันคือ Lindbells You Move สูตร Advance อันนี้สูตร Advance เพราะว่าถ้าดูจากในคำเคลมเนาะของแบรนด์ก็คือเขาจะมี3สูตรเป็นสูตรสำหรับหมา Active ก็คือจริงๆแล้วน้องยังไม่ได้เป็นอะไรเพียงแต่ว่า Active มากใช้ข้อเยอะอันนี้ก็เลยเหมือนกินป้องกันการเป็นข้อเสื่อมแล้วก็สูตรที่2คือสำหรับอายุ7ปีขึ้นไปแล้วก็เริ่มมีภาวะข้อเสื่อมก็คือเป็นแค่ช่วงเริ่มต้นแต่ทีนี้เด็กๆบ้านเราคือใช้สูตร Advance เลยเพราะว่าอย่างชาบูเนี่ย12 ขวบแล้วเนาะแล้วก็ชาโค7 ขวบแล้วทั้งคู่เป็นข้อเสื่อมมาระยะหนึ่งแล้วเพราะฉะนั้นเขาก็เลยแนะนำว่าใช้เป็นสูตร Advance ดีกว่าเพราะว่าสามารถฟื้นฟูความเสียหายแล้วก็บำรุงระบบข้อได้อย่างมีประสิทธิภาพเนาะมีโอเมก้า 3มีไฮยาลูโรนิกแอซิดแล้วก็มีสารเสริมอื่นๆที่ช่วยให้ข้อเข่าเนี่ยดีขึ้นแล้วก็น้องจะได้ไม่เจ็บไม่ปวดเนาะเหมือนกันอันนี้เป็นยี่ห้อใหม่ที่เราทดลองใช้เนื่องจากว่าก่อนหน้านี้
คุณหมอจะแนะนำให้กินแอนทิโนมาตลอดซึ่งมันจะเป็นเหมือนซอฟต์เจลเนาะอันเนี้ยแกะให้ดูอันเนี้ยมันจะเป็นแบบเป็นแผงยาจริงๆเลยแต่ว่าเขาบอกว่ามันจะเป็นแผงยาแบบนุ่มๆเนาะเม็ดอาจจะใหญ่นิดนึงหักครึ่งได้เดี๋ยวลองดูว่าเด็กๆที่บ้านกินแล้วแบบอาการเป็นยังไงบ้างดีขึ้นไหมเพราะว่ายังไงเดี๋ยวไปหาหมอตลอดเวลาอยู่แล้วแล้วก็เดี๋ยวลองดูว่าตรวจครั้งต่อไปดีขึ้นหรือเปล่าถ้าดีขึ้นก็อาจจะเปลี่ยนมาเป็นยี่ห้อนี้ถาวรทีนี้ด้วยความที่ซื้อมาจากบูธเดียวกันก็เลยได้แถมอันนี้มามันคือ You Make a Dog เป็น supplement มันคือจริงๆแล้วว่ามันก็คือน้ำมันที่เอาไว้ท็อปปิ้งกับอาหารเนาะอันเนี้ยคือเขาบอกว่ามันอาจจะไม่คาวเหมือนน้ำมันแซลมอนแบบนั้นเนาะเพราะฉะนั้นเพราะว่าเราก็บอกเขาเลยว่าบ้านเราไม่กินน้ำมันแซลมอนเพราะว่าเด็กๆไม่ชอบมันคาวเขาเลยบอกว่าให้ลองอันนี้ดูอันเนี้ยได้แถมมาเนาะแต่ว่าเป็นขวดไซส์จริงเลยก็เดี๋ยวลองเอามาให้เด็กๆกินดูว่าเป็นยังไงเด็กๆจะกินน้อยมากจริงๆแล้วกินประมาณ1 ถึง 1.5 ml เท่านั้นเองเพราะฉะนั้นเดี๋ยวลองดูว่าขวดเนี้ยจะอยู่ได้นานขนาดไหนลองดูว่าเด็กๆจะชอบกินหรือเปล่าใช่ไหมครับชาโคหมดแล้วค่ะวันนี้ซื้อมาเท่านี้เลยก็เพราะว่าเด็กๆที่บ้านเราอาจจะไม่ค่อยชอบเล่นของเล่นหรือว่าไม่ได้ใส่เสื้อผ้าก็เลยอาจจะไม่ได้ซื้อของเล็กๆกระจุกกระจิกน่ารักมาเยอะขนาดนั้นส่วนใหญ่จะเป็นของเพื่อสุขภาพทั้งนั้นเลยเนาะทีเนี้ยถ้าเกิดบ้านอื่นไปงานนี้มาเหมือนกันแล้วก็อยากจะมาป้ายยามาแนะนำสินค้ายินดีเลยนะคะเผื่อว่าเราจะได้ซื้อตามส่วนใครที่พลาดงานนี้ไปไม่ต้องห่วงเลยมีงานเล็กๆกระจายอยู่ทั่วกรุงเทพเลยค่ะตามห้างทั่วไปนะคะหรือรอเป็นช่วงสิ้นปีก็ได้ช่วงเดือนกันยาตุลาเนี่ยน่าจะมีงานใหญ่อีกนะคะฝากความรักถึงเด็กๆที่บ้านทุกคนด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนละค่ะบ๊ายบายค่ะไปนะคะบ๊ายบายชาโกบ๊ายบายนี่บ๊ายบาย Good boy. Ini, ini, ini.